สวัสดีค่ะดีไซน์บายวันในคลิปนี้เราจะมาดูวิธีสร้างแพทเทิร์นกางเกงขายาวทรงเอวสูงจีบหน้า2จีบซิปหน้าและมีกระเป๋าด้านข้างด้วยนะคะไปดูกันเลยค่ะเริ่มที่ริมกระดาษวัดเข้ามา5เซนขีดเส้นตรงไว้เส้นนี้เป็นเส้นเอวนะคะและริมกระดาษวัดเข้ามา4เซนขีดสุดริมกระดาษจะได้เป็นเส้นข้างค่ะวัดจากเส้นเอวลงมา20เซนขีดเส้นตรงเป็นเส้นสะโพกนะคะวัดจากเส้นเอวลงมา54เซนขีดเส้นตรงไว้จะได้เป็นเส้นเข่านะคะความยาวกางเกงนะคะวัดจากเส้นเอวลงไป90เซนขีดเป็นเส้นตรงเส้นนี้ก็คือความยาวกางเกงนะคะเสร็จแล้วจะไปดูเส้นเป้าลึกนะคะจากเส้นเอววัดลงมา26เซนขีดเส้นตรงสุดริมกระดาษเส้นนี้คือเส้นเป้าลึกนะคะต่อไปมาดูวิธีทำชิ้นหน้ากันก่อนนะคะวัดเข้ามา23เซนที่เส้นเป้าลึกวัดเข้ามา23เซนเท่ากันขีดเส้นตรงเป็นเส้นกลางหน้าค่ะที่เส้นกลางหน้าวัดออก5เซนจุดไว้เป็นจุดเป้ายื่นนะคะจุดเป้ายื่นถึงเส้นข้างแบ่งครึ่งจุดไว้จุดที่เส้นเข่าไว้และปลายขาจุดไว้เท่ากันขีดเป็นเส้นกลางขาและขีดต่อไปจนถึงเส้นเอวต่อไปมาดูที่เส้นกลางหน้าตรงส่วนนี้เราจะแบ่งเป็น3ส่วนเท่ากันจุดไว้นะคะแล้ววาดโค้งเป้าเลยค่ะวัดเข้ามา1เซนขีดเชื่อมจุดเป็นเส้นกลางหน้าใหม่ค่ะเส้นเข่าจากเส้นกลางขาวัดออกข้างละ 10.5 เซนจุดไว้ปลายขาจากเส้นกลางขาวัดออกข้างละ9เซนจุดไว้แล้วขีดเชื่อมจุดเข่า
ขีดไปที่เส้นเป้ายื่นขีดไปที่เส้นสะโพกมาดูที่เส้นเอววัดจากจุดนี้ออกไป25เซนจุดไว้จากเส้นกลางขาวัดออกไป4เซนตรงนี้เป็นเส้นเกร็ดแบ่งครึ่งกลางเกร็ดนะคะตรงส่วนนี้วัดเท่ากันแล้ววาดเกร็ดแรกวัดลงมา4เซนขีดเป็นเส้นส่วนที่เย็บล็อกเกร็ดนะคะวัดออกมา3เซนนะคะจุดไว้เกร็ดที่2กว้าง4เซนแล้วแบ่งครึ่งเกร็ดเส้นข้างวัดเข้ามาที่จุดแบ่งครึ่งเกร็ดได้เท่าไหร่วัดส่วนนี้เท่ากันค่ะแล้ววาดเป็นเกร็ดที่2แล้วก็วัดลงมา4เซนขีดเส้นไว้นะคะจากจุดนี้ขีดเชื่อมไปที่เส้นเข่าส่วนนี้เป็นเส้นข้างเสร็จแล้วมาที่เส้นเอววัดขึ้นไป4เซนตรงนี้เป็นขอบเอวขีดต่อไปเป็นเส้นตรงขึ้นไปเลยค่ะส่วนนี้เป็นเส้นข้างวัดลงมา3เซนจุดไว้แล้ววัดลงมา14เซนจุดไว้เป็นความกว้างปากกระเป๋านะคะแพทเทิร์นชิ้นหน้าเสร็จแล้วเราจะไปต่อกันที่ชิ้นหลังนะคะชิ้นหลังจากริมกระดาษวัดเข้ามา4เซนขีดเป็นเส้นข้างนะคะวัดเข้ามา25เซนจุดไว้เส้นเป้าลึกวัดเข้ามา25เซนเท่ากันแล้วขีดเป็นเส้นกลางหลังเป้ายื่นวัดออกไป10เซนนะคะแล้วจากเส้นข้างถึงจุดเป้ายื่นแบ่งครึ่งจุดไว้ที่เส้นเข่าวัดเท่ากันปลายขาก็วัดเท่ากันขีดเป็นเส้นกลางขายาวถึงเส้นเอว
มาที่เส้นเข่านะคะ จากเส้นกลางเข่าวัดออกข้างละ 12.5 เซนจุดไว้ปลายขาวัดออกข้างละ 11 เซนจุดไว้แล้วขีดเชื่อมจุดเข่าและสะโพกและขีดเชื่อมจุดเข่าขีดไปที่จุดเป้ายื่นนะคะได้ส่วนช่วงขาแล้วเราจะไปดูส่วนของเป้าหลังกันนะคะแล้วจากเส้นข้างถึงจุดเป้ายื่นเส้นกลางหลังแบ่งเป็น3ส่วนจุดไว้แล้ววาดโค้งเป้าวัดลงไป 0.5 เซนนะคะจุดไว้แล้วขีดเส้นเชื่อมวัดเข้าไป2 เซนขีดเป็นเส้นกลางหลังใหม่จากเส้นเอววัดขึ้นไป2 เซนจากจุดนี้วัดออกไป20 เซนจุดไว้ขีดเป็นเส้นเอวค่ะวาดโค้งสะโพกด้านข้างเลยค่ะแบ่งครึ่งระหว่างเส้นเอววัดให้เท่ากันแล้วขีดเส้นตรงวัดลงมา12 เซนนะคะเกล็ดหลังกว้าง3 เซนขีดเป็นเส้นเกล็ดเลยค่ะเราจะเติมกระดาษขึ้นไปนะคะขีดเส้นตรงยาวขึ้นไปเลยนะคะแล้ววัดจากเส้นเอวขึ้นไป4 เซนขีดเป็นเส้นขอบเอวสูงวัดเข้าไปเท่ากับความกว้างของเอวแล้วขีดเส้นตรงเลยค่ะวัดความกว้างของเกล็ดแล้วก็ขีดตรงขึ้นไปเลยค่ะแล้วตัดตามแพทเทิร์นออกมาเลยนะคะแพทเทิร์นชิ้นหน้าก็ตัดออกมาเลยค่ะได้แพทเทิร์นชิ้นหน้าชิ้นหลังออกมาแล้วนะคะมาดูแพทเทิร์นชิ้นหน้ากันต่อเลยค่ะซิปหน้านะคะยาว6 นิ้วจากเส้นเอววัดลงมา6 นิ้วนะคะจุดไว้เป็นเส้นติดซิปวัดออกไป3 เซน
ตรงนี้เผื่อยื่นติดซิปด้านหน้านะคะและนี่คือส่วนแพทเทิร์นชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะชิ้นหลังตรงส่วนขาวาดโค้งเข้าไปนิดนึงประมาณ 0.5 เซนต่อไปเราจะไปดูวิธีการทำสาบเอวพับเกล็ดหน้าทั้งสองเกล็ดไว้เลยนะคะจากนั้นเราจะ Copy ขอบเอวออกมาส่วนนี้ด้านข้างแล้วก็กลางหน้าตัดตามแพทเทิร์นออกมาเลยค่ะเรามาทำกระเป๋ากันต่อเลยค่ะวัดออกจากเส้นกลางขา1 เซนแล้วขีดเส้นตรงวัดลงไป2 เซนวาดโค้งเป็นก้นกระเป๋าแล้วก็ปี้ตามเส้นวาดกระเป๋าออกมานะคะเสร็จแล้วค่ะกระเป๋ามาต่อกันที่ชิ้นหลังนะคะสาบชิ้นหลังปิดเกล็ดก่อนค่ะแล้วก็ปี้ขอบเอวออกมานี่กลางหลังแล้วก็ส่วนนี้ด้านข้างตัดตามแพทเทิร์นออกมาเลยค่ะสาบเอวด้านหลังแพทเทิร์นของเราก็จะมีชิ้นหลังชิ้นหน้ากระเป๋าแล้วก็สาบเอวอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเราสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ